น้อยจอมเร่งกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเด็กชายคนหนึ่งเขาอยากได้หมาน้อยมากเขาจึงวิ่งไปบอกปู่ว่าปู่ผมอยากได้หมาน้อยครับได้เลยจ้ะหลานเดี๋ยวปู่ไปซื้อมาให้ปู่ของเขาก็ได้ไปซื้อมาให้เย้ดีใจจังเลยครับปู่ไม่เป็นไรจ้ะได้เห็นหลานมีความสุขก็ดีใจแล้วไม่รักปู่ผมจะดูแลหมาให้ดีเลยครับ10 ปีต่อมาเขาได้เติบใหญ่พร้อมกับหมาของเขาหมาตัวนั้นขี้เร่งมากไม่เอาสิอย่าไปหาคนอื่นแบบนั้นสิเจ้าหมาน้อยจบแล้ว